เมื่อต้องซิ่วอยู่บ้านรู้สึกเศร้ามากเหงามากท้อแท้หัวใจมากหมดไฟมากๆเลยเราจะก้าวผ่านความรู้สึกแบบนี้ไปได้ยังไงดีวันนี้เจนจะมาเล่าให้ฟังค่ะกับประสบการณ์การซิ่วของตัวเองว่าเราสามารถก้าวผ่านความรู้สึกแบบนั้นไปได้ยังไงบ้าง สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Jan Your Diary นะคะวันนี้ก็กลับมากับท็อปิกการซิ่วอีกแล้วโดยจะเป็นท็อปิกที่หยิบมาพูดถึงบ่อยมากๆเลยเพราะว่าเราเป็นเด็กซิ่วนั่นเองนะคะเนื่องจากในคลิปของพ่อแม่ซิ่วเมื่อคลิปที่แล้วเนาะมีน้องคนหนึ่งคอมเมนต์ถามมาว่าความรู้สึกที่อยู่บ้านซิ่วแล้วมันเหงาหัวใจจังเลยมันท้อแท้มันกดดันจังเลยเราจะสามารถแก้ความรู้สึกแบบนั้นได้ยังไงบ้างก็เลยถือบังเกิดคลิปนี้ขึ้นมานั่นเองนะคะที่เราจะมาบอกเล่าประสบการณ์ความรู้สึกโอ้โหระหว่างที่เราซิ่วอยู่นั่นเองเนาะคือเราเข้าใจดีเลยว่าการเป็นเด็กซิ่วการที่เราต้องอยู่บ้านเพื่ออ่านหนังสือไปสอบใหม่นะคะที่เพื่อนๆเราเขาเข้าเรียนปี1กันไปแล้วการเราต้องเสียเวลา1ปีโดนคนรอบตัวถามว่าเอ้าซิ่วเหรอซิ่วทำไมอะไรเงี้ยมันก็กดดันหัวใจอยู่เหมือนกันเนาะความหวังในใจมันก็จะแบบมีความดับมอดไปบ้างมีความถูกกัดกินด้วยการเห็นคนอื่นเดินหน้าต่อไปแล้วเราอยู่กับที่บ้างอะไรอย่างเงี้ยความรู้สึกแย่ๆมันจะถาโถมเข้ามาค่อนข้างเยอะเลยในตลอด1ปีแห่งการซิ่วเพราะงั้นเดี๋ยวเราก็จะมาลองแชร์ให้ฟังเนาะว่าทำยังไงให้เราสามารถขจัดความรู้สึกแบบเนกาทีฟเหล่านั้นออกไปได้แล้วก็ทำให้เรามีพลังในการแบบสู้ตายว่าอ่านหนังสือเพื่อจะซิ่วต่อไปได้ขึ้น disclaimer เหมือนเดิมเนาะว่าสำหรับเราเองเรารู้สึกว่าการซิ่วมันไม่ใช่เรื่องที่แย่อะไรเลยนะมันเป็นสิ่งที่ดีที่ซ้ำที่เราเข้าใจตัวเองแล้วก็เลือกที่จะเดินตามหาความฝันของตัวเองต่อไปนะคะเพราะงั้นใครที่กำลังคิดจะซิ่วหรือว่าเป็นเด็กซิ่วอยู่ไม่ต้องรู้สึกผิดไม่ต้องรู้สึกแย่กับตัวเองนะเพราะว่าit's okay ทุกคนเราไม่จำเป็นต้องเดินเท่ากันทุกก้าวนะคะทุกคนเรามีพาธเวย์ของเรามีทางเดินของเราที่จะก้าวต่อไปนะทุกคนโอเคค่ะเข้าสู่5เทคนิคจัดการกับอารมณ์ตัวเองในระหว่างการซิ่วกันเลยดีกว่าค่ะสำหรับข้อแรกเลยนะคะที่อยากจะแนะนำให้เด็กซิ่วทุกๆคนนะคะได้ทำเอาไว้นั่นก็คือการหาเป้าหมายแล้วก็เน้นย้ำมันทุกวันอย่างเราที่ซิ่วจากวิศวะมาเพื่อที่จะมาสอบเข้าหมอใช่ไหมเรารู้ดีอยู่ในใจแล้วแหละว่าเราซิ่วมาเพื่ออะไรก็คือเพื่อจะอ่านหนังสือเพื่อให้สอบติดหมอตราบใดที่เรายังมีแบบสิ่งที่เราอยากจะachieveให้ได้ตรงเนี้ยมันจะทำให้จิตใจของเรามันไม่ได้สิ้นหวังไม่ได้มีความรู้สึกว่าฉันมาทำอะไรที่นี่ทำไมฉันถึงไม่ได้แบบเดินหน้าต่อไปเหมือนคนอื่นเขาสักทีแต่เพราะว่าเรามีเป้าหมายในใจไงว่าเราจะซิ่วเพื่อที่เราจะเข้าคณะนี้แทนอะไรอย่างเงี้ยเพราะงั้นสิ่งหนึ่งที่แนะนำนะคะก็คืออยากจะให้ปริ้นความฝันของตัวเองออกมาว่าฉันมาทำอะไรที่นี่ฉันซิ่วมาทำไมฉันทำไมถึงไม่ได้เข้าไปเรียนต่อมหาลัยปริ้นมันออกมาแล้วก็แปะไว้ข้างผนังบ้านเลยค่ะทุกคนว่าฉันทำอะไรอยู่ฉันต้องการอะไรและฉันกำลังจะเป็นอะไรต่อไปเพื่อเป็นการแบบย้ำเตือนใจตัวเองถึงแบบสิ่งที่เรากำลังต้องการสิ่งที่เรากำลังขวายคว้าเราไม่ได้แบบซิ่วออกมาเพื่อมานอนเฉยๆเพื่อมาแบบใช้ชีวิตอย่างไร้ค่านะทุกคนเรามีเป้าหมายการที่เรารู้ตัวว่าเราต้องการอะไรมันก็จะทำให้ไฟที่แบบลุกโชนอยู่ในใจของเราไม่ดับมอดไปง่ายๆนั่นเองข้อ2นะคะนั่นคือการทุ่มเทเวลาชีวิตเนี่ยไปกับการอ่านหนังสือคือเราเข้าใจว่าความรู้สึกของเด็กซิ่วมันก็จะมีความแบบคิดมากเนาะคิดโน่นคิดนี่ฉันจะสอบติดไหมเพื่อนจะคิดยังไงเพื่อนเรียนจบแล้วฉันยังเรียนไม่จบทำยังไงดีความคิดมันก็จะแบบปิ๊งอยู่ในหัวนี่แหละแต่ว่านะทุกคนสิ่งสุดท้ายที่เราทำได้จริงๆนะตอนนี้ที่เรากำลังซิ่วอยู่นั่นก็คือการอ่านหนังสือถูกไหมคิดซะว่าเราคิดสิ่งพวกนี้ไปมันไม่มีประโยชน์อะไรทั้งนั้นคือเราจะคิดว่าคนอื่นเขาคิดยังไงกับเราหรือว่าแบบพ่อแม่เพื่อนจะคิดยังไงจะรู้สึกแย่ไหมแล้วเราตั้งใจอ่านหนังสือจะสอบติดไหมอะไรเงี้ยคือคิดไปมันไม่ได้ช่วยให้เราสอบติดได้มากขึ้นเลยนะทุกคนสิ่งที่จะช่วยให้เราสอบติดได้คือการอ่านหนังสือจำได้เลยว่าเราตอนที่เราซิ่วนะคะสิ่งที่เราทำทุกอย่างคือเราแบบสกัดทุกความคิดออกมาจากหัวยิ่งเราคิดเยอะคิดมากคิดนู่นคิดนี่คิดนั่นมันก็เป็นการสกัดเวลาในการอ่านหนังสือของตัวเองนะคะเพราะงั้นเราจึงแบบทุ่มเทเวลาเยอะมากๆเลยนะประมาณแบบ 70% ของชีวิตประจำวันไปกับการอ่านหนังสือเลยสกัดทุกความคิดอ่านหนังสือดีกว่าช่วยให้เราสอบติดได้จริงๆข้อ3เลยนะคะนั่นคือการเปลี่ยนความกดดันมาเป็นพลังความกดดันของเด็กซิ่วนี่มันก็ค่อนข้างที่จะรุนแรงอยู่เหมือนกันเนาะเพราะว่าก็จะมีคนหลายๆคนที่คอยมองเราอยู่ว่าปีนี้ซิ่วมามันจะสอบติดปะวะมันจะสอบติดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยจงเปลี่ยนความข้องใจความสงสัยแล้วก็คำถามเหล่านั้นนะคะให้กลายเป็นพลังแล้วบอกกับตัวเองว่าฉันต้องสอบให้ติดนะ
ถ้าเราสอบไม่ติดทุกคนจะตั้งคำถามกับเราต่อไปเว้ยเพราะงั้นจงสอบให้ติดจงพิสูจน์ตัวเองให้เห็นว่าเราทำได้ซึ่งการที่เราจะสอบให้ติดก็คือต้องย้อนกลับไปข้อที่แล้วก็คือการอ่านหนังสือให้ได้มากๆใช้ความรู้สึกสิ้นหวังความรู้สึกท้อแท้ความรู้สึกแบบไม่ไหวแล้วว่าฉันมาทำอะไรที่นี่วะนะตรงเนี้ยในการเปลี่ยนให้มันเป็นพลังในการฮึบขึ้นมาอ่านหนังสือเพราะว่าถ้าเกิดปีนี้เราสอบไม่ติดที่เราต้องการอีกเราต้องซิ่วอีกรอบหนึ่งความรู้สึกแบบเนี้ยมันจะวนกลับมาหาเราอีกรอบหนึ่งนะคะทุกคนเพราะงั้นทำให้มันจบภายในปีนี้เลยดีกว่าเจ็บแต่จบทรมานนิดนึงแต่ว่าเฮ้ยปีเดียวเอาให้มันแบบได้ไปเลยยังไงก็ดีกว่าต้องมาวนลูปอีกทีหนึ่งนะคะเพราะว่าคือต่อให้เข้มแข็งแค่ไหนแต่ว่าความรู้สึกของคนที่ซิ่วมามันช้ำใจอยู่แล้วแหละทุกคนแต่ถ้าเกิดมันยังไม่ได้จริงมันก็ไม่ผิดนะทุกคนที่เราจะซิ่วมาอีกรอบหนึ่งมันเป็นเรื่องที่แบบ normal มากทุกคนสามารถมีสิทธิ์ที่จะเลือกทางเดินของตัวเองนะแต่ว่าอย่างที่บอกว่าการซิ่วแต่ละทีมันใช้พลังค่อนข้างเยอะเนาะเพราะงั้นเราก็อยากให้ทุกคนแบบฮึบสู้แล้วก็ทำมันให้จบเต็มที่กับมันทีเดียวรอบเดียวเลยดีกว่านะคะข้อที่4เลยนะคะนั่นคือการหางานอดิเรกทำเราซิ่วมาเนี่ยเราไม่ได้แค่อ่านหนังสืออย่างเดียวนะคะทุกคนอย่างที่บอกไปว่าเราใช้เวลา 70% ในชีวิตประจำวันในการอ่านหนังสือเนาะอีก 30% เราจะให้เวลาพักตัวเองให้เวลาตัวเองได้หางานอดิเรกทำซึ่งในฐานะเราก็คือดูหนังไปสลับกับอ่านหนังสือไปนะคะไม่ได้อ่านหนังสือเป็นบ้าอย่างเดียวมีหนังให้ดูด้วยมีซีรีส์ให้ดูด้วยนะคะถ้าเกิดเราเอาแต่อ่านหนังสือวนไปอย่างเดียวสิ่งที่จะเกิดขึ้นเลยก็คือความเหน็ดเหนื่อยทรมานหัวใจแล้วพอเราเหนื่อยความเหนื่อยมันแบบผุดขึ้นมาในใจปุ๊บเราก็จะท้อและเราก็จะตั้งคำถามอีกแล้วว่าทำไมเราต้องมาเหนื่อยขนาดนี้ด้วยทำไมเราต้องมาทรมานขนาดนี้ด้วยและไอ้คำถามที่เกิดจากอารมณ์เนกาทีฟแบบเนี้ยมันก็จะดึงเราไปสู่สภาวะการหมดไฟนั่นเองค่ะลืมพูดใครที่คิดจะซิ่วนะคะแล้วก็รู้สึกถึงความหมดไฟความแบบเฮ้ยทำไงดีวะมันซิ่วออกมาแล้วแต่มันไม่มีไฟในการอ่านหนังสือเลยก็ลองดูคลิปนี้ได้นะคะทุกคนเราเคยเล่าประสบการณ์การหมดไฟของตัวเองพร้อมกับโซลูชันในการแก้ไขปัญหาตรงนั้นออกมาแล้วเผื่อว่าจะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนนะกลับมาต่อดังนั้นเราอย่าทำให้ตัวเองรู้สึกแบบโอ้โหสิ้นหวังแล้วก็ depressed มากเกินไปทุกคนเราจะต้องหาเวลาพักหาเวลาทำอะไรที่มันเป็นการทำเพื่อตัวเองด้วยบ้างจะทำให้เราไม่ได้ตั้งคำถามว่าเรามาทำอะไรที่นี่มากขนาดนั้นเพราะว่าอย่างน้อยเราก็มีเวลาแห่งความสุขในระหว่างการซิ่วบ้างเพราะงั้นการหางานอดิเรกทำระหว่างซิ่วจึงเป็นสิ่งที่แบบควรทำทุกคนและข้อสุดท้ายเลยที่สำคัญที่สุดในบรรดาทุกข้อเนี่ยนั่นก็คือการปรับเปลี่ยน mindset ตัวเองค่ะทุกคนความรู้สึกหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะรุนแรงเกี่ยวกับการซิ่วคือความรู้สึกที่ว่าทุกคนเขาไปข้างหน้าหมดแล้วแล้วเรายังอยู่ตรงเนี้ยทำไมเราถึงไม่ไปกับเขาทำไมเราถึงตามเขาไปไม่ทันแบบเพื่อเราเรียนจบแล้วเรายังเรียนไม่จบอะไรประมาณนี้ใช่ไหมแล้วมันก็จะมีความเหงาขึ้นมาค่ะทุกคนอยู่บ้านอ่านหนังสือคนเดียวเหงาไม่มีเพื่อนคุยไม่มีอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นความรู้สึกเหงาความรู้สึกเศร้าหวาเหวในใจแต่ว่าสุดท้ายแล้วทุกคนสิ่งที่เราต้องคิดไว้ที่เราต้องปรับเปลี่ยน mindset ของเราก็คือเราไม่จำเป็นต้องเดินตามทางของใครไม่จำเป็นต้องเดินให้ทันใครนะคะเราเกิดมาคนเดียวแล้วเราก็จะตายจากโลกนี้ไปคนเดียวสุดท้ายแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตเรามันก็เกิดขึ้นกับชีวิตเราแค่คนเดียวเนาะเพราะงั้นความฝันของเรามันก็คือความฝันของเราแค่คนเดียวเราไม่จำเป็นต้องผูกติดชีวิตตัวเองไว้กับคนอื่นเราขอยืนยันด้วยเกียรติของ introvert 1 คนว่าคนเราสามารถใช้ชีวิตอยู่คนเดียวได้นะคะเราไม่จำเป็นต้องแบบเรียนพร้อมเพื่อนทำอะไรพร้อมเพื่อนตลอดเวลาดังนั้นการซิ่วเนี่ยก็เหมือนกันเรารู้ว่ามันอาจจะมีความเหงาความอะไรเกิดขึ้นบ้างแต่สุดท้ายแล้วเราจะต้องต่อสู้กับความรู้สึกแบบนั้นแล้วก็ก้าวเดินต่อไปให้ได้แล้วเราก็อยากทุกคนลองแบบเปลี่ยน mindset เกี่ยวกับการซิ่วว่าการซิ่วมันไม่ใช่เรื่องแย่ไม่ใช่เรื่องแปลกแล้วก็การเรียนจบไม่พร้อมเพื่อนมันก็ไม่ใช่เรื่องแย่เหมือนกันสุดท้ายแล้วมันก็คือทางของเรามีสิทธิ์ที่จะเลือกว่าเราอยากเรียนจบตอนไหนแล้วก็คณะไหนที่เราต้องการซึ่งพอครั้งหนึ่งที่เราแบบปิ๊งได้แบบนี้แล้วว่ามันก็ไม่เห็นแปลกอะไรนี่หว่ามันก็ทำให้การซิ่วอยู่บ้านของเราเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังมากขึ้นไม่ได้จมอยู่กับความทุกข์ความเศร้าความเสียใจความอะไรแบบนั้นขนาดนั้นเพราะฉะนั้นเราก็ขอเป็นกำลังใจให้กับเด็กซิ่วทุกๆคนนะคะหรือว่าคนที่กำลังคิดจะซิ่วทุกคนทำได้อยู่แล้วจะ2 ครั้ง 3 ครั้ง 4 ครั้งแต่ว่าในวันหนึ่งถ้าเกิดเรายังไม่ยอมแพ้แล้วก็สู้ต่อไปในทางที่ถูกต้องเราจะต้องทำมันได้อย่างแน่นอนเราเชื่อมั่นอย่างนั้นมากๆเลยนะคะก็อยากจะส่งกำลังใจให้แล้วก็สู้ๆนะทุกคนสามารถทำได้แน่นอนเรามั่นใจแล้วถ้าเกิดใครที่มีปัญหาอยากจะปรึกษาอยากจะพูดคุยอะไรทุกคนสามารถ DM มาหาเราได้ผ่านทาง IG นี้เลยนะคะทุกคนจะพยายามตอบให้ครบทุกข้อความถ้าเกิดเห็นนะและถ้าเกิดใครที่มีประสบการณ์มีคำแนะนำเกี่ยวกับการซิ่วอะไรเพิ่มเติม
ก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะเผื่อว่ามีใครมาเห็นจะได้รับข้อมูลดีๆกลับไปเนาะขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะที่ดูมาถึงตอนนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะแล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคนบ๊ายบาย